สวัสดีค่ะวันนี้หมอจะมาเล่าอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจนะคะหลายท่านอาจจะเคยสงสัยนะคะว่าทำไมหมอไตจะต้องดูในหลายๆเรื่องนะคะโดยทั่วไปแล้วนอกจากเราจำเป็นจะต้องดูค่าการทำงานของไตชะลอการเสื่อมของไตให้ผู้ป่วยแล้วนะคะหมอไตยังจำเป็นจะต้องมาดูเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดกับผู้ป่วยของเราได้นะคะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าอาจจะไตไม่ได้แย่ลงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคนไข้ของเราต้องแย่จากการมีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคะซึ่งหนึ่งในภาวะแทรกซ้อนสำคัญและเป็นภาวะแทรกซ้อนในอันดับต้นๆเลยก็คือเรื่องของหัวใจค่ะดังนั้นวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องหัวใจค่ะคนไข้มีความจำเป็นจะต้องดูแลตัวเองมีความจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยที่หมอให้ความสำคัญมากๆก็คือเรื่องของไขมันค่ะหลายท่านคงเคยได้ยินแล้วนะคะเรื่องของคอเลสเตอรอลค่ะคอเลสเตอรอลที่จริงแล้วเป็นสารอันนึงนะคะที่จำเป็นจะต้องมีนะคะคอเลสเตอรอลเป็นไขมันอย่างหนึ่งที่จำเป็นในร่างกายเพราะว่าจะช่วยในการสร้างผนังของหลอดเลือดนะคะซึ่งคอเลสเตอรอลจะได้จากการทานอาหารในกลุ่มพวกเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์เข้าไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดการที่มีคอเลสเตอรอลมากเกินไปในเลือดก็จะส่งผลเสียได้ก็เนื่องจากว่าคอเลสเตอรอลค่ะจะไปช่วยสร้างความแข็งแรงในหลอดเลือดในเส้นเลือดของเรานะคะแต่ว่าถ้าเกิดมากเกินไปค่ะก็จะทำให้หลอดเลือดของเราตีบแคบลงเรื่อยๆนะคะโดยการที่ถ้าเกิดมีคอเลสเตอรอลในร่างกายมากเกินความจำเป็นและทำให้มีผลเสียกับหลอดเลือดค่ะที่จริงเราจะมีผลเสียกับหลอดเลือดได้ในหลายๆที่นะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าไปตีบที่สมองก็เกิดเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็จะทำให้คนไข้มีแขนขาอ่อนแรงอาจจะมีปากเบี้ยวมีพูดไม่ชัดแบบนี้เป็นต้นนะคะถ้าเกิดว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบไอ้นี้ก็จะทำให้คนไข้มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกแล้วก็อาจจะมีถึงกับหมดสติได้แล้วก็ถึงกับบางคนก็คือหัวใจหยุดเต้นได้นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาวะแทรกซ้อนสำคัญที่พบได้บ่อยเป็นอันดับต้นๆของผู้ป่วยไตค่ะดังนั้นเวลาหมอตรวจเนื่องจากว่านอกจากตรวจค่าการทำงานของไตตรวจครีเอตินินตรวจ GFR นะคะหมอก็จะต้องนัดตรวจเลือดดูไขมันด้วยค่ะโดยไขมันนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวที่หมอจะตรวจนะคะก็จะมีคอเลสเตอรอลตัวแรกก็จะเป็นคอเลสเตอรอลรวมนะคะไตรกลีเซอไรด์นะคะ HDL คือไขมันดีแล้วก็ LDL คือไขมันเลวค่ะหมอมักจะแนะนำให้อดอาหารนะคะก่อนที่จะตรวจไขมันอย่างน้อย9 ถึง 12 ชั่วโมงค่ะนอกจากความสำคัญของคอเลสเตอรอลที่ถ้าเกิดว่ามีมากเกินไปจะทำให้มีผลเสียมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจนะคะยังมีอีกหลายปัจจัยที่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้นะคะอย่างเช่นการสูบบุหรี่การมีน้ำหนักตัวที่มากเกินไปการเป็นเบาหวานแล้วก็คุมน้ำตาลได้ไม่ดีนะคะการที่มี HDL คอเลสเตอรอลก็คือเป็นคอเลสเตอรอลที่เป็นตัวดีนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดมี HDL น้อยเกินไปนะคะเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจได้ค่ะอายุนะคะสำหรับผู้ชายถ้าเกิดอายุมากเกิน45 ปีจะถือว่ามีความเสี่ยงโรคหัวใจผู้หญิงเกิน55 ปีค่ะจะถือว่ามีความเสี่ยงโรคหัวใจอันนี้จะเห็นว่าสำหรับผู้ชายนะคะความเสี่ยงของโรคหัวใจจะมากกว่าผู้หญิงนะคะจะเห็นว่าอายุแค่เกิน45 ปีอันนี้ถือว่าท่านจะเริ่มมีความเสี่ยงของโรคหัวใจแล้วนะคะการที่มีความดันโลหิตสูงมีประวัติครอบครัวที่เป็นโรคหัวใจตั้งแต่อายุน้อยนะคะหรือว่ามีโรคอื่นๆต่างๆของโรคหลอดเลือดค่ะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยทั่วไปสำหรับคนทั่วไปที่จะเกิดโรคหัวใจได้นะคะอย่างไรก็ตามสำหรับผู้ป่วยไตของเรานะคะการที่ท่านมีความผิดปกติต่างๆต่อไปนี้มากขึ้นก็เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจนะคะเช่นการที่ทานแคลเซียมมากเกินไปการที่มีระดับผลเลือดฟอสฟอรัสสูงนะคะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบว่าทำไมหมอถึง
จำเป็นจะต้องมาให้จำกัดอาหารบางอย่างที่มีฟอสฟอรัสสูงนะคะอย่างเช่นทำไมคนไข้เป็นไตในระยะหลังๆเราต้องบอกว่าให้ลดการทานกาแฟหรือพวกเมล็ดธัญพืชนะคะอันนี้ก็คือเพื่อจะช่วยป้องกันคนไข้จากเรื่องโรคหัวใจตามมานั่นเองนะคะการมีระดับฮอร์โมนพาราไทรอยด์ที่สูงหรือว่ามีการอักเสบในร่างกายเรื่อยๆอันนี้กระตุ้นทำให้มีโรคหัวใจตามมาทั้งสิ้นค่ะนอกจากนี้การที่ผู้ป่วยบางท่านนะคะไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะเหมือนกับว่าบางท่านถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูงอายุนะคะแล้วบางคนก็คือน้ำหนักก็เยอะนะคะเป็นปวดข้อปวดเข่ามากขึ้นไปอีกทำให้กิจวัตรประจำวันยิ่งน้อยอันนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการที่จะเป็นโรคหัวใจมากขึ้นค่ะดังนั้นสิ่งที่จะทำได้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อทำให้ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจขั้นแรกก็คือแนะนำออกกำลังกายมากขึ้นนะคะการออกกำลังกายเนี่ยของสำหรับผู้ป่วยโรคไตไม่แนะนำออกกำลังกายหนักนะคะก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวมีแอคทิวิตี้ร่างกายสักประมาณ30นาทีต่อวันนะคะในการออกกำลังกายค่ะอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มไขมันดีได้นะคะลดไขมันเลวได้ค่ะแล้วก็ลดความดันโลหิตได้นะคะช่วยมีประโยชน์ในเรื่องของน้ำตาลด้วยแล้วก็อันนี้ช่วยในเรื่องของการทำงานของหัวใจที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะอย่างไรก็ตามการแนะนำก่อนออกกำลังกายค่ะอันนี้หมอแนะนำว่าจำเป็นจะต้องไปถามคุณหมอเป็นรายบุคคลนะคะว่าการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับท่านควรจะเป็นอย่างไรค่ะมีหลายท่านนะคะเป็นโรคไตแต่ว่าไม่เคยตรวจการทำงานของหัวใจไม่เคยทราบเลยนะคะว่าที่จริงท่านเป็นโรคไตด้วยแล้วเป็นโรคหัวใจด้วยแล้วไปฝืนออกกำลังกายอย่างหนักเพื่อจะหวังว่าจะให้ตัวเองแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมานะคะอันนี้เป็นหนึ่งในข้อควรระวังแล้วก็เป็นหนึ่งในข้อสำคัญที่หมอแนะนำว่าควรจะต้องไปตรวจหัวใจค่ะข้อต่อไปก็คือการที่รักษาระดับของน้ำหนักไม่ให้มีน้ำหนักที่มากเกินไปนะคะแล้วก็การคุมอาหารให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมก็คือการคุมอาหารไขมันค่ะซึ่งอันนี้หมอเคยเล่าไปในรายละเอียดเราสามารถไปดูในวิดีโอเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็หยุดสูบบุหรี่ค่ะบุหรี่นี้เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะคะของโรคหัวใจนะคะบางคนจะเข้าใจว่าบุหรี่เกี่ยวกับปอดนะคะบุหรี่สำคัญเกี่ยวกับโรคหัวใจมากๆนะคะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าช่องนี้มีประโยชน์ค่ะสามารถติดตามเพิ่มเติมได้อีก1ช่องทางนะคะทาง Facebook Fanpage แล้วก็สามารถไปดูในเว็บไซต์เพิ่มเติมได้ตามลิงก์ข้างล่างนะคะท่านใดต้องการแนะนำวิดีโอค่ะฝากไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นกันค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ